ออกจากบ้านตี 5ถึงอนุสาวรีย์ก็ประมาณ6 โมงครึ่งค่ะแต่ตอนขากลับเนี่ยคือถ้าหลัง5 โมงไปแล้วเนี่ยก็จะถึงบ้านประมาณสัก2 ทุ่มเลยคือใช้เวลา3 ชั่วโมงแน่นอนทิ้งไปเลยบางทีถ้าไปไหนที่ไกลหน่อยก็ประมาณ1.5 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงรถมันติดกว่าจะถึงรถติดมากครับไม่ต่ำกว่า4 ชั่วโมงครับก็คือใช้เวลาอยู่ในท้องถนนนี่นานมากปัญหาผมว่ารถเยอะรถส่วนตัวมันจะเยอะวิ่งแบบคันนึงขับแค่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็เส้นทางที่รองรับไม่พอขนส่งสาธารณะที่ปัจจุบันกำลังทำอยู่เนี่ยมันมาช้าเกินไปแล้วเราไม่ได้คิดอะไรที่มันมองการไกลอ่ะเพราะไม่มีอะไรที่มันลิงก์เลยไปนอกเมืองจะเข้ามาเนี่ยไม่มีอะไรที่มันตัวเชื่อมทุกคนต้องขึ้นอยู่กับอย่างเงี้ยถ้าเกิดพูดตั้งแต่แรกก็คือผังเมืองครับการจราจรนะมันมีที่มาที่ไปก็คือขึ้นอยู่กับเมืองนั่นแหละรถยนต์เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มาสะท้อนถึงความเจริญของเมืองการเติบโตของเมืองด้วยแต่ในขณะเดียวกันเมื่อมันมาถึงในยุคนึงเนี่ยมันกลับกลายเป็นอุปสรรคในการพัฒนาเมืองต้องแยกเรื่องก่อนนะอย่าเพิ่งมองว่าการจราจรเท่ากับรถยนต์นะครับการจราจรกับรถยนต์ไม่ใช่เรื่องเดียวกันคือมันเชื่อมโยงไปหมดไงไม่อยากมองให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของการจราจรอย่างเดียวคุณต้องดูว่าการจราจรกับการเติบโตของเมืองมันไปด้วยกันยังไงเล่าง่ายๆนิดนึงก็คือว่าในอดีตเนี่ยถนนเนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญในการขยายเมืองนะครับเพราะรัฐไทยไม่ได้จัดหาที่พักอาศัยราคาถูกให้กับคนรัฐไทยจัดหาถนนให้คนเมื่อถนนมันไปตรงนั้นก็คาดหวังว่าคนก็จะย้ายไปอยู่ทีนี้เมืองจริงๆที่มันมีรถยนต์มันมีประโยชน์นะครับเพราะมันทำให้คนเนี่ยเดินทางออกไปจากเมืองได้ไกลขึ้นโอกาสที่เขาจะมีชีวิตที่ดีในแง่ของอากาศหรือค่าที่ดินที่มันถูกลงมันก็มีแต่พอมันถึงวันหนึ่งเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานที่มันออกไปมันไม่ได้มีการวางแผนที่ดีพอมันมีแค่การทำถนนวิ่งไปเรื่อยๆไม่ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าซิตี้เซ็นเตอร์เล็กๆมันต้องมีทั้งศูนย์กลางรถเมล์ตลาดที่พักนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปอีกจุดได้คือมันคิดกันเป็นระบบอย่างนี้ของเราไม่ใช่ของเราคือเปิดถนนไปนะครับแล้วก็คาดหวังว่าทุกอย่างมันจะวิ่งตามไปเองมรดกตกทอดของการพัฒนาเมืองในช่วงรถที่ทำให้เรายังติดกันถึงทุกวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการเกิดซอยไงคนมีซอยเยอะมากใช่ไหมเพราะว่าการมีซอยเยอะมากมันเป็นการเปิดที่ดินเมื่อก่อนเนี่ยมันถึงต้องตัดถนนเป็นซอยให้ไปเรื่อยๆแล้วทุกคนก็เอาตัวรอดแต่ซอยเนี่ยมันก็จะนำมาสู่ปัญหาก็คือพอคุณมีซอยเยอะมันก็ย้อนกลับทำให้รถติดเพิ่มขึ้นคุณกำลังจะขับตรงไปทุกคนออกจากซอยมันก็ยิ่งติดเพราะโฟลว์ของรถมันเกิดไม่ได้มรดกตกทอดอีกอย่างของการที่รถยนต์เป็นใหญ่ก็คือสะพานลอยสังคมแบบเราเป็นสังคมที่รถเป็นใหญ่เพราะคนเนี่ยต้องยอมขึ้นสะพานลอยข้ามถนนเพื่อให้รถวิ่งในขณะที่หลายๆประเทศเนี่ยรถต้องหยุดให้คนข้ามเสมอปัญหาการจราจรไม่ใช่ปัญหาเชิงเทคนิคปัญหาจราจรเป็นปัญหาการเมืองเพราะมันถามก่อนเลยประเด็นแรกก็คือว่าใครมีอำนาจไปก่อนถ้าคุณให้คนหยุดให้รถไปรถมีอำนาจไปก่อนคุณให้รถส่วนตัวของคนไปก่อนรถเมล์แต่รถเมล์มันมีคนกี่คนวันนั้นละฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างตกลงฟุตบาทจะให้ขายของได้ไหมให้ชุมชนตรงนั้นเขามีส่วนร่วมในความมั่งคั่งมากน้อยแค่ไหนแล้วคุณบอกไม่เอาเราจะว่างเลยให้คนขี่จักรยานให้คนไม่กี่คนได้วิ่งจ็อกกิ้งมันเป็นคำถามว่าใครได้พื้นที่นี้ก่อนอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่พูดให้ไกลกว่าเรื่องจราจรปัญหาเราอยู่ที่เราไม่มีส่วนร่วมกำหนดอะไรในพื้นที่ของเราได้เลยรถติดหน้าบ้านเรามันติดหน้าบ้านเราได้ยังไงในเมื่อเราเคยอยู่กันมาก่อนบ้านเราอยู่อย่างนี้ทำไมอยู่ดีมีร้านหมูกระทะ5 ร้านแล้วมีผับเด็กตื้อๆอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันยังไม่ได้มีการตกลงกันเลยว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเข้ามาสร้างอยู่ในเขตของเราได้หรือเปล่าไม่ใช่คุณบอกว่าเขตนี้เป็นเขตที่พักอาศัยกำหนดมาอย่างนี้แล้วก็หากำไรกับสิ่งนี้อย่างเดียวย่านพื้นที่อาศัยแปลว่าคุณจะมีคอนโด50 ชั้นแล้วก็แบบปั่นราคาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะคนที่อื่นมาซื้อคนที่อื่นมาลงทุนฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงการพัฒนาเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเพราะไม่มีผังเมืองจึงไม่มีทิศทางมันมีทิศทางแต่มันเป็นทิศทางที่ประชาชนควบคุมไม่ได้เพราะมันไหลไปตามตรรกะของระบบตลาดมันไม่ใช่ทิศทางที่อาจจะทำให้เมืองยั่งยืนมันไม่ใช่ทิศทางที่จะสร้างความเป็นธรรมในเรื่องการจราจรมันไม่เป็นระบบในการแก้ปัญหาแต่ระบบนี้มันไม่ใช่ระบบที่เป็นระบบอัจฉริยะมันต้องเป็นระบบที่มาจากการพูดคุยกันเราต้องการระบบที่เห็นอกเห็นใจและต่อรองกันได้ถ้าคุณไม่ได้เข้าไปคุยไม่ได้ไปต่อรองมันไม่ใช่แผนของคุณใช่ไหมแต่คุณกำลังต้องอยู่กับอนาคตแบบนี้